คำถามยอดฮิตอะไรคือข้อมูลส่วนบุคคลบ้างข้อมูลส่วนบุคคลหมายถึงข้อมูลเกี่ยวกับบุคคลที่สามารถระบุตัวบุคคลได้ไม่ว่าจะโดยตรงหรือโดยอ้อมข้อมูลส่วนบุคคลที่ละเอียดอ่อนหมายถึงข้อมูลส่วนบุคคลที่เกี่ยวข้องกับเชื้อชาติเผ่าพันธุ์ความคิดเห็นทางการเมืองความเชื่อในลัทธิศาสนาหรือปรัชญาพฤติกรรมทางเพศประวัติอาชญากรรมข้อมูลสุขภาพความพิการข้อมูลสหภาพแรงงานข้อมูลพันธุกรรมข้อมูลชีวภาพหรือข้อมูลอื่นใดซึ่งกระทบต่อเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลในทำนองเดียวกันตามที่คณะกรรมการประกาศกำหนดที่กล่าวมาก็เป็นเพียงตัวอย่างของข้อมูลส่วนบุคคลนะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็ยังมีข้อมูลอีกหลายประเภทเลยที่ถือว่าเป็นข้อมูลส่วนบุคคลค่ะนอกจากนี้แล้วเนี่ยข้อมูลบางประเภทแม้โดยลำพังจะไม่ถือเป็นข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยแต่หากรวมกับข้อมูลอื่นแล้วสามารถระบุตัวบุคคลได้เนี่ยก็อาจถือเป็นข้อมูลส่วนบุคคลได้นะคะข้อมูลนิติบุคคลเนี่ยไม่ถือว่าเป็นข้อมูลส่วนบุคคลนะคะเพราะว่าไม่ใช่ข้อมูลของบุคคลธรรมดาค่ะยกตัวอย่างเช่นอีเมลกลางของบริษัท info@baker&mckinsey.com อย่างนี้ไม่เป็นข้อมูลส่วนบุคคลนะคะเพราะฉะนั้นพระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลหรือ PDPA จะจำกัดเฉพาะข้อมูลของบุคคลธรรมดาโดยไม่รวมถึงข้อมูลของนิติบุคคลค่ะข้อมูลสัญชาตินะคะอย่างเช่นสัญชาติไทยสัญชาติอเมริกาไม่ถือเป็นข้อมูลส่วนบุคคลที่ละเอียดอ่อนค่ะแต่ในเรื่องของเชื้อชาติหรือว่าเผ่าพันธุ์เช่นไทยม้งไทยใหญ่เป็นคนผิวขาวผิวเหลืองเนี่ยจะถือว่าเป็นข้อมูลส่วนบุคคลที่ละเอียดอ่อนนะคะสำหรับลายนิ้วมือเนี่ยถ้ามีการใช้เทคนิคหรือเทคโนโลยีเข้ามาช่วยเพื่อให้สามารถระบุตัวบุคคลได้เช่นการใช้ระบบสแกนลายนิ้วมือเพื่อเข้าออกอาคารเนี่ยก็จะถือว่าเป็นข้อมูลชีวภาพที่เป็นข้อมูลส่วนบุคคลที่ละเอียดอ่อนค่ะถ้าเกิดว่าเราไปดูดวงแล้วมีหมอดูมาดูฝ่ามืออย่างเงี้ยค่ะจะไม่ถือว่าเป็นข้อมูลส่วนบุคคลที่ละเอียดอ่อนนะคะเพราะว่าไม่ได้มีการระบุถึงตัวบุคคลได้ค่ะส่วนภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยไม่ถือว่าเป็นข้อมูลส่วนบุคคลที่ละเอียดอ่อนนะคะแต่ถ้าเป็นการเอาภาพจำลองใบหน้าจากกล้องวงจรปิดมาใช้เพื่อยืนยันตัวบุคคลจะถือว่าเป็นข้อมูลชีวภาพที่เป็นข้อมูลส่วนบุคคลที่ละเอียดอ่อนค่ะหลายคนคงสงสัยในประเด็นนี้มากๆเลยนะคะว่าข้อมูลทางการเงินอย่างเช่นเงินเดือนโบนัสหมายเลขบัตรเครดิตเดบิตเนี่ยเป็นข้อมูลส่วนบุคคลที่ละเอียดอ่อนหรือเปล่าเพราะว่าเป็นข้อมูลที่ค่อนข้างส่วนตัวค่ะซึ่งข้อมูลเหล่านี้นะคะไม่ถือว่าเป็นข้อมูลส่วนบุคคลที่ละเอียดอ่อนค่ะเพราะว่าไม่ได้มีการกำหนดไว้ตามมาตรา 26 ของพระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะคะก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ PDPA 101 ตอนที่ 1 5 คำถามยอดฮิตว่าอะไรคือข้อมูลส่วนบุคคลบ้างตอนต่อไปจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามพวกเรากันด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง YouTube Channel Baker McKenzie Thailand และช่องทางอื่นๆด้วยนะคะวันนี้พวกเราขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ